มันเป็นความคลั่งความบ้างแต่เริ่มต้นแล้วมันเป็นซีนที่เข้มข้นมากเล่นไม่จริงอ่ะอารมณ์หนูไม่ถึงวงไว้เลยว่าแบบวันนี้แหละหนักเรารวมคนบ้ามาด้วยกันไม่ไหวจริงเกี่ยวเยี่ยอะไรโหฉากบ้าที่สุดมีเยอะมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแนวฉากแอคชั่นนะครับโปรเจกต์เนี้ยมันบ้าแต่เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นคือเรากำลังทำสิ่งที่ยากมากๆในขณะที่เราไม่เคยทำมาก่อนด้วยการต้องสร้างคุกต้องเขียนยูริที่ไม่เคยทำด้วยนะแล้วก็เอานักแสดงใหม่ที่ไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยมาเล่นในโปรเจกต์นี้แล้วก็ลงทุนไปมหาศาลเอาทีมโปรดักชันที่ไม่เคยทำซีรีส์มาก่อนมาทำมันเป็นความคลั่งความบ้างแต่เริ่มต้นและความบ้างแต่ละคนมารวมกันรู้สึกดีใจที่เหมือนเรารวมคนบ้ามาด้วยกันในโปรเจกต์นี้แล้วก็เราบ้าไปด้วยกันอย่างสุดทางจริงๆเท่าที่ดูมาตอนนี้ครับผมรู้สึกว่าความบ้าของเราส่งผลในแง่ว่าเราได้ทำสิ่งที่ไม่เหมือนใครจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จริงๆแล้วก็ดีใจที่กลุ่มคนบ้าเหล่านี้อยู่ในทีมเดียวกับเราประทับใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็น้องใหม่ด้วยขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมโปรเจกต์ความบ้านี้กับเราฉากบ้าๆมีเยอะมากสำหรับหนูนะคะตรงที่เข้มข้นที่สุดของหนูน่าจะเป็นตอนที่ท็อปมาหาแล้วท็อปก็บอกว่าพ่อเสียตอนนั้นเบลมันคงจะช็อกมากๆอะแบบว่ามันรักพ่อมากๆแค่มันจะต้องจากพ่อมาอยู่ในคุกเนี่ยมันก็หนักมากๆแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้บอกลาพ่ออีกฉากนั้นเป็นฉากที่หนูรู้สึกว่าท้าทายแล้วก็เข้มข้นที่สุดเลยค่ะแบบแค่บทนั้นอะหนูเตรียมตัวแบบนานมากๆแบบวันนี้นะแบบตั้งแต่เห็นเบรกดาวน์อะไรเงี้ยหนูเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเลยว่าแบบมันจะเป็นวันนี้นะวงไว้เลยว่าแบบวันนี้แหละมันเป็นวันที่หนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วซีนนี้นะคะขอพูดถึงนิดนึงเป็นซีนที่รู้สึกว่ามันสุดเหมือนในห้องที่ถ่ายทำอะค่ะปกติเขาก็จะแบบสั่งคัดมุมนู้นมุมนี้อะไรหลายๆมุมใช่ไหมคะแต่อันนี้คือพี่ๆให้ทุกคนออกจากห้องนั้นหมดเลยพี่จีนผู้กำกับนะคะก็แค่บีบว่าจะทำอะไรก็ได้ในห้องนี้ทำเลยเดี๋ยวกล้องจะวิ่งตามเองไม่ว่าจะอารมณ์มายังไงก็คือทำไปเลยมันครีเอทเองตรงนั้นเลยเกิดอะไรขึ้นก็คือมันสดๆตรงนั้นเลยค่ะเหมือนจะถ่ายไปหลายเทคค่ะแต่ว่าแต่ละเทคก็ไม่เหมือนกันเลยคือตามฟิลแต่หนูก็เต็มที่ทุกเทคคือเทคหลังๆอ่ะหนูเริ่มแบบไม่มีเสียงกรี๊ดด้วยค่ะเพราะว่าแบบมันหนักมากค่ะ หนูแบบต้องเคลียร์ว่าเนี่ยไม่ใช่เมเบิลก็ซึ่งทำให้หนูแบบต้องนั่งต้องแบบเหมือนต้องมีสมาธิมากๆแล้วหนูต้องไม่คิดอะไรที่เกี่ยวกับเมเบิลไม่คิดอะไรที่แบบสมมติว่าหนูมีเพื่อนอย่างเช่นมีน้องๆในกองทุกคนที่หนูรู้จักหนูจะต้องแบบตัดทุกอย่างก่อนเข้าซีนมันก็เลยทำให้หนูแบบทำอารมณ์ก่อนเข้าซีนค่อนข้างนานซึ่งแบบเป็นที่โจทย์จันในเรื่องในกองว่าเมเบิลทำอารมณ์อยู่ ค่ะซึ่งเบิ้ลเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาของเขาคือก่อนฉากที่เป็นดราม่าก็จะมีช่วงเวลาไปทำอารมณ์ทำสมาธิเขาเนี่ยทุกคนจะรู้เลยทุกคนจะเอาหูฟังออกเพราะจะกรี๊ดจะอะไรไม่รู้อะจะอีจันเขาจะอีจันอยู่แล้วก็พอถึงเวลาเสร็จปั๊บเขาก็จะไประเบิดหน้าเซตแล้วก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากซึ่งมันไม่มีในบทไม่มีในคลิปเช่นหยิบของอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นเคลื่องลงพื้นแตกหักพังอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นของทีมอาร์ตด้วยนี่เซอร์ไพรส์จริงทีมอาร์ตก็เซอร์ไพรส์เพราะของมีชิ้นเดียวเหมือนตอนนั้นอะเอาไงดีวะจะแบบโมโหหยิบไอ้ตุ๊กตาอันเขียวๆอะค่ะปักซึ่งในบทอะไม่มีให้โยนแต่หนูโยนแล้วแบบโอ้ my god พอโยนเสร็จคิดในใจพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วไอ้พ็อปอันนี้จะหักหรือเปล่าเพราะเราต้องใช้คอนต่ออย่างเงี้ยคือโหดแบบสุดๆเลยของแตกแล้วเขาต้องมาซ่อมใหม่เป็นตุ๊กตาเป็นแบบของที่ระลึกสีเขียวๆเป็นหยกๆอะแล้วดิเขาต่อได้เขามีอันเดียวใช่ตอนนั้นเกือบตกใจแทบแย่แล้วหนูก็เลยเดินไปขอโทษอุ้ยพี่อันเป็นไรไหมคะหนูขอโทษค่ะอันนั้นมันน่าจะประมาณเทค1เทค2ประมาณนี้ค่ะใช่แล้วอารมณ์โกรธเล่นยากมากทุกคนเขาถึงเรียกกูว่าไอหมาบ้าไงมันต้องโมโหอ่ะเหมือนมันต้อง
หายใจแรงแล้วมันจะต้องแบบโกรธจริงๆอ่ะแล้วแบบบางครั้งเวลาเราเล่นซีนโมโหอะมันถึงยังนะอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าเทียบแบบซีนโมโหกับซีนแบบอารมณ์ที่เศร้าอ่ะหนูรู้สึกซีนโมโหยากกว่าเพราะมันต้องแบบโมโห เวิร์กช็อปครั้งแรกคืองงเข้าค่ายมาได้ไม่กี่วันก็ต้องไปเวิร์กช็อปคือตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะมันก็เลยแบบว่ายังยากอยู่สำหรับตอนนั้น ตอนที่ร้องไห้ก็เลยเป็นแบบนึกถึงเรื่องครอบครัวตัวเองคือตอนแรกหนูร้องไห้ไม่ออกแต่ว่าทีนี้เขาบอกพี่เต๋อจะมาดู ก็เลยคิดว่าถ้าพี่เต๋อมาดูแล้วเราทำไม่ได้จะโดนฉีกสัญญาออกก็เลยทำได้เลย คอนก็คือเนตตี้ที่โดนครูซีนนี้ก็เป็นอีกซีนที่ต้องเวิร์กช็อปเพราะว่าอันเนี้ยพี่เต๋อรีเควสพิเศษมาเลยว่าอยากยังไงก็อยากให้เวิร์กช็อปไม่อยากให้ไปลุยหน้างานซึ่งจริงๆมันก็ควรเวิร์กช็อปก็ตั้งแต่วันเวิร์กช็อปก็คือน้องอัตตาก็จะได้เจอกับพี่ฮิมที่เล่นเป็นคุณครูค่ะก็ให้น้องกับฮิมทำความรู้จักกันก่อนแล้วแน่นอนก็ต้องมาเซตเรื่อง boundaries เรื่อง consent กันว่าซีนมันจะเล่าอย่างนี้แล้วอัตตาสบายใจที่จะให้ภาพออกมาเป็นยังไงหรือสบายใจให้พี่ฮิมแตะเนื้อต้องตัวเธอแค่ไหนหรือว่าพี่ฮิมเองก็เหมือนกันที่ต้องเป็นคนเล่นสบายใจแค่ไหนที่แบบเขาในฐานะแซนที่ต้องลงไปเป็นตัวละครที่ข่มขืนผู้กำกับต้องการแบบนี้พี่ฮิมโอเคไหมนะพี่ฮิมไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่สบายใจที่จะไม่ลงไปทำแอคชั่นนั้นหรือเป็นตัวละครที่ทำแอคชั่นในขณะนั้นไหมสิ่งนี้ก็ถูกพูดคุยกันในห้องเวิร์กช็อปเหมือนกันนะคะแล้ววันนั้นก็มีการลองซ้อมแอคชั่นกันเบาๆแบบเหมือนเป็นการซ้อมเต้นเบาๆว่าโอเคหน้าเซตมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะสัมผัสร่างกายกันไหนจับกันตรงไหนหรือในซีนที่สมมุติจะเล่าว่าระหว่างที่ตัวละครเนตตี้ถูกล่วงละเมิดทางเพศเราจะถ่ายยังไงก็คือจริงๆมันเป็นการถ่ายหลอกหมดเลยน้องแค่มีหน้าที่ acting แต่ว่าไม่ได้เกิดการทำอะไรจริงเลยคือมันจะเล่าแคบอยู่แล้วจีนตั้งใจเล่าแคบเพราะว่าไม่ได้อยากให้เห็นภาพกว้างเพราะว่าภาพกว้างมันถ่ายแล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยก็คือจะเล่าเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของเนตตี้นะขณะถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็เป็นโคแจ้วไปช่วยแบบทำ movement เขย่าขาให้รู้สึกเหมือนมี movement ของการถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องเนตตี้ก็มีหน้าที่แค่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครออกมาเขาก็จะรู้สึกเซฟขึ้นที่จะเล่นสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่อัตตาเป็นไงบ้างเมื่อกี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นเด็กดีของ เป็นเนตตี้ที่วางไว้ไหม ฮะ เป็นเนตตี้ที่วางภาพไว้ไหม คือก่อนที่จะเริ่มซีนการเขาจะมีการเวิร์กกับคุณครูก็คือพี่หิมก็จะเป็นเวิร์กแบบส่วนตัวเลยแล้วก็จะมีครูเจลมาช่วยในตรงนี้โดยเฉพาะเลยค่ะถ้าทุกคนเห็นในฉากก็จะมีแบบตอนขยับตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะครูเจลก็จะเป็นคนขยับขาบางทีอารมณ์มันก็หายไปค่ะครูเจ้าก็เลยจะแบบมากระซิบข้างๆหูโหนั้นโหเลยแล้วครูเจ้าก็แบบถ่ายเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบวันนั้นก็เลยแบบใส่สุดมากพอเขาคัดหนูก็พยายามที่จะเล่นกับทุกคนเหมือนเดิมเพราะว่าหนูไม่อยากหลุดเข้าไปจนมันดาวขนาดนั้นค่ะพี่เบิ้ลก็ยังชมว่าแบบพอสั่งคัดแล้วกลับมาเป็นอัตตาเร็วมากยิ้มเร็วมากแล้วก็พอแอคชั่นแล้วก็แบบกลับไปเหมือนเดิมได้แบบเร็วมากแบบไม่ต้องโฮลงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรเอาตัวละครออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยมันเครียดใช่ค่ะ ยากไหมอัตตา มันยากแค่แบบต้องแสดงแบบเจ็บพี่หิมขอโทษทุกเทคขอโทษครับขออนุญาตนะคะพี่แบบเขาดีมากแล้วพอแสดงเสร็จกระโปรงหนูเปิดเขาก็แบบเอาลงทุกคนเซฟหมดค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะที่ดีกับเซฟ ความยากมี2อันด้วยหนึ่งมันเป็นแอคชั่นด้วยมันเป็นแอคชั่นที่น้องต้องแอคชั่นเหมือนแบบโดนครูแล้วอันที่2ก็คือมันต้องเป็นอิโมชันอลสุดๆเหมือนเป็นซีนอารมณ์ไปด้วยความยากมันเลยคูณ2อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วก็เจ้าเด็กก็คือแบบไปกับทุกซีนทุกอย่างเลยโอเคในสุดมันก็ออกมาเป็นที่พึงพอใจที่คือมันเป็น
มันเป็นซีนที่ยากมากแล้วก็แต่อันเนี้ยยอมรับเลยอัตตาเก่งมากเพราะมันเป็นซีนที่ยากมากแล้วมันน่ากลัวสำหรับนักแสดงมากแล้วยิ่งนักแสดงใหม่อ่ะที่ต้องแบบหูมันต้องเอาทั้งเนื้อทั้งตัวลงไปเล่นจริงๆในซีนที่ตัวเองแบบถูกก็ทั้งผู้กำกับแล้วก็อัตตามีความเห็นตรงกันว่าอยากให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวละครนี้มันแบบมันฟรีกเอาท์ออกมามากเลยอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันไม่สามารถเอาคนจริงๆลงมาเล่นให้เขารู้สึกจริงได้ขนาดนั้นมันต้องใช้แจ้วที่เป็น intimacy ในการแบบช่วยให้ movement เกิดแต่ว่าก็คือโอเคก็เลยใช้วิธีการเหมือนไปก่อนแอคชั่นก็คือไปกระซิบข้างหูเขาแหละว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแต่ก็อันนี้คือต้องขอบคุณอัตตามากที่มีสมาธิแล้วไปกับเรามากๆเชื่อมากๆในสิ่งที่เราใส่จินตนาการเข้าไปให้อัตตาแต่อัตตาแบบไปเร็วมากอะอยู่ดีก็เกิดลมความรู้สึกแล้วก็ไปเลยซีนนั้นก็เลยตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้เวลาถ่ายทำที่ยาวนานกับซีนอิโมชันนอลขนาดนั้นก็ใช้ไปน้อยกว่าที่คิดมากๆอันนี้ชื่นชมอัตตาสุดๆเพราะซีนมันน่ากลัวมากแล้วอัตตาเล่นพาตัวเองแบบเชื่อไปสุดมากปุ๊บพอคัดความยากทีนี้ก็คือจะเป็นการที่แล้วน้องจะหลุดออกมายังไงแหละหน้าที่ของฉันก็คือไม่ใช่ปล่อยให้น้องแบบโฮไว้เพราะเดี๋ยวคัดต่อไปจะถ่ายอีกอะไม่เรารู้สึกว่าการที่แบบบอกนะคะว่าโฮไว้นะมันจะเขาจะแบบเขาจะอยู่ในแบบความรู้สึกกลัวเจ็บปวดซ้ำๆก็พอคัดปุ๊บก็นั่นแหละเข้าไปแบบโอเคอัตตาออกมาก่อนออกมาคุยกันก่อนแบบกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับเซนเซอร์ปัจจุบันก่อนแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้สึกอีกแบบพยายามอย่าพึ่งโฮไม่ต้องกลัวจะไม่รู้สึกอีกเดี๋ยวเราเข้าไปได้ใหม่เดี๋ยวเราเจอความรู้สึกนี้ได้ใหม่เพราะว่านักแสดงใหม่ๆอ่ะบางคนอาจจะกลัวว่าแบบกลัวจะไม่รู้สึกอีกกลัวจะแบบทำไม่ได้เท่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะแบบเหมือนแบบจิกตัวเองไปเรื่อยๆแล้วมันเจ็บเกินไปพอหลังคัดก็ต้องอีกหน้าที่นึงคือเข้าไปแบบโอเคไหมออกมานะกลับอยู่กับปัจจุบันก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับไปเป็นเขาใหม่นะค่อยกลับไปเจอใหม่ให้เขาเซฟทางอารมณ์ความรู้สึกตัวเองด้วยไอตอนที่เลือดสาดอะค่ะที่เขาจะแบบเอาเลือดมากระเด็นใส่หน้าใช่ไหมเข้าตาหนู แล้วหนูแบบยังไม่ทันคันหนูก็แบบอย่างเงี้ยแล้วก็กรี๊ดแล้วก็แบบเข้าตาแล้วพอเขาคันแล้วเขาก็แบบปรบมือให้หนูก็แบบ เอาออกจากตาหนูก่อนค่ะ ไม่ไหวจริงแต่ว่าคือมันสุดแล้วอะตรงนั้นมันถึงอารมณ์ที่แบบสุดแล้วหนูก็เลยแบบต่อเว้ยไม่เป็นไรแสบตาไม่เป็นไรต่ออะไรเงี้ยถ้าเข้มข้นสุดๆเลยก็คือฉากที่ป้าพรตายมันคือภาพติดตาเลยอะเหมือนหนูเล่นซีนก่อนหน้าสมมติซีนก่อนหน้าคือซีนที่55แล้วต่อไปหนูจะต้องเล่นต่อเป็น56เนี่ยค่ะ55คือแบบเรากำลังดีใจเลยเราจูบกับเบลครั้งแรกแล้วก็กำลังจะเดินกลับมาหาป้าพรอะไรเงี้ยใช่แล้วอยู่ดีๆเราต้องเจอเรื่องช็อกอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูไม่มีความรู้สึกเลยหนูเหมือนไต่ความรู้สึกไปไม่ถึงหนูก็เลยบอกขอผู้กำกับว่าหนูขอไปทำสมาธิแป๊บนึงนะคะก็เลยเดินเข้าไปในห้องคุกขังเดี่ยวตอนที่ทำสมาธิอยู่ก็แบบไม่เป็นไรนะเอาได้แค่ไหนได้แค่นั้นเหมือนตอนที่ความสมาธิอยู่หนูแบบจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนหนูก็ต้องบอกตัวเองว่าโอเคปล่อยไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่อะไรเงี้ยค่ะป้าพรอะคือเหมือนยายหนูมากมันมีซีนที่แบบหนูจะต้องกอดกับป้าพรเงี้ยค่ะแล้วหนูแค่หันไปอย่างเงี้ยยายเหมือนยายหนูมากแบบพอกอดแล้วมันเหมือนความรู้สึกหนูคือยายหนูจริงๆเลยแบบคนในครอบครัวของหนูอะไรเงี้ยค่ะพอเรารู้สึกตรงนั้นลิงก์กับป้าพรลิงก์กับป้ายายแต๋วอะค่ะค่อนข้างมากพอไปเล่นจริงๆอะคือแบบเหมือนหนูเสียยายคนหนึ่งไปจริงๆอะไรเงี้ยใช่บางทีคำตอบมันก็ง่ายๆมั้ยกูต้องการเงินกูก็เลยไปขโมยของมันเสียเวลาเลยยังไงพี่มึงก็ไม่ฟื้นขึ้นมาดีอะหนูรู้สึกไงบ้างกับการที่หนูเข้าฉากกับเบิ้ลแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เบิ้ลเหมือนด่าหนูจริงๆในฉากแต่เหมือนมันเจือความจริงนิดนึงอะเหมือนเขาเก็บกดอะไรบางอย่างมาเขาดูชอบที่ได้เล่นแบบเหมือนด่าหนูอะไม่รู้ทำไมคือเอาจริงๆหนูก็คิดว่ามันเป็นการแสดงเนาะเขาก็แสดงดีถ้ามันคิดอะไรจริงอะแต่เห็นพอคัดเสร็จปุ๊บนะเขาบอกอยากได้อีกสัก 4-5 เทคก็พูดเงี้ยอยากด่าอีกเขาพูดเงี้ยเบิ้ลบอกก็ต้องยอมนะ